มันกินมาได้หรอกลูกสมตำกาแฟนี่มันแขนแม่โอ้ยสวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพอกันอีกแล้วจ้าใน2 แอลส่วนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมากินตำรวมทะเลสื่อเพิ่นมามื้อนี้พี่น้องจ้ามันโยกปะสื่อเพิ่นมาหล่นบ่เนาะเป็นตะหล่นบ่สไปมาได้พี่น้องมาที่นี่เทลงถาดแล้วแซ่บบ่คักสมพักเสียนน้ำไม่หวานน้ำไม่บงหวานพี่น้องลืมฝากพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากใส่ครีมคือแอลใส่พี่น้องชุดใหญ่420 บาทเซรั่มสบู่ครีมชุดเล็กครีมสบู่เด้อพี่น้องเด้อ270 บาทฝากพี่น้องอุ่นหนุนในน้องพี่น้องเนาะอย่าว่าจะขายของเด้อพี่น้องเด้อยุคนี้สมัยนี้แล้วพี่น้องมันต้องดินร่นเนาะ ขอโทษขออภัยขมุนป่าไรไงยังก็ยังมาอยู่ลูกอะไรมีก่อนเอาตีบ้าตีบ้าตีปูมากไปตีก่อนถักต่อไปกล้องต้องหยุดกันหลูกป่าไว้ก่อนเมื่อจากหมองนึงก็ไปหมองนึงมันกินมาได้หรอกลูกสมตำกาแฟนี่มันแขนแม่โอ้ยออกไปก่อนลูกพี่ม่อนไปใส่ละป่าแถวนี้ดูที่จะเล่นน้ำนะโมเพิ่นน่ะโอ้ยหัวจักร่องเล่นน้ำเว้ยเย็นแล้วน้ำเย็นสบายแน่
านมาหันมา สมุนมาน้ำ4 ตัวพี่น้อง สี่ตัวหาตัว ได้แห้ง เนื้อติด ฮะโกยเนาะมาเฟียกล่อง บ่ให้มาน้ำกับจะเลี้ยตัวพี่น้องมาแซ่บคักหวานกลับไปมาจัดการมัน มันสีเงินปะเลยจับมันออกมานี่ห้ามขยับกันจับ อาบน้ำไปอาบน้ำไปอาบน้ำขึ้นมือก่อนนะขึ้นอาบน้ำแล้วอาบน้ำเย็น ส่วนผักเสียนนะแซ่บแบบ มันติดไปในปากมันติดไปในจับหน่อยก่อนอย่าพึ่งแต่ทีออกปวดหัวน้ำหมาเลย นั่นนี่คือเจ้าหน้าที่จับเจ้าไว้กรุณาถอยกลับด้วยแม่เจ้าบอกว่าห้ามไปเจ้าก็ยังดื้อรั้นจงออกมาจากสถานที่นี้ หวานหวานปูมาก ไปก่อนนั่งก็นั่งอยู่นี่นั่งลงนั่งลงขอเสียสมุนมาหลายโผดมันควร สมุนมาเต็มรถเลยโอ้แซ่บ
อนนี้กลายเป็นอะไรรอบพ่อเลย แสบพี่น้องน้องตะกร้ามเอาพี่น้องว่าสิพ่อสมพักอีกจะคำอุ้ยเสียปลายเบิ้งปูหน่อย อ่านเกียดอ่านสิ่งนี้ เดี๋ยว เอาพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้กะป้าพี่น้องไม่กินตำเกาเหลาทะเลเนาะจ้ะจำเกาเหลาทะเลทำกลางบรรยากาศที่เรียกว่าน้ำตกหน่อยก็ได้พี่น้องจ๋าเป็นพระลานหิน มีน้ำไหลผ่าน ยังคือเป็นส่งเป็นแห่งเสียง เครื่องเพชรทั้งอิ่ม เอาสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วเนาะจ้ะไว้พอกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า